สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ฝนตกหนักค่ะไม่ได้ไปซื้อกับข้าวก็มีมาม่ากับไข่มาม่าเย็นตาโฟนะคะกับไข่ต้มค่ะนี่ค่ะกินมาม่านะวันนี้นะคะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะกินมาม่าแซ่บแซ่บเหมือนเดิมไข่อาหารญี่ปุ่นฝนตกหนักมากไปซื้ออะไรยากกินร้อนๆก็อร่อยนะอืมหกเลอะโอ้ไข่อร่อยเหมือนเดิมมาม่าไข่ต้มโอ้โหอืมดูดไม่ขึ้นไม่มีแรงดูดดูดเต้นไม่ขึ้นอืม
วดหลังนะคะต้องนั่งตรงๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย